ผมนายสงัดวินันท์นะครับผู้ใหญ่บ้านลมไทยพัฒนา8หมู่6ตำบลลมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับก็ได้รับแจ้งจากลูกบ้านนะครับเมื่อเวลาประมาณนะครับวันที่เวลาประมาณ 16:00 นหรือ 4 โมงเย็นนะครับก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าฝนตกหนักมีลมแรงนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับที่เห็นเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็มีต้นไม้ต้นสะเดานะครับตั้งแต่เข้ามาอยู่โครงการปีแรกนะครับโครงการพนะครับก็ต้นสะเดาก็ประมาณ30 ปีนะครับก็ได้รับความเสียหายล้มทับทางนะครับตอนนี้ทางชลบพร้อมกับลูกบ้านก็ช่วยกันเก็บนะครับเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้นะครับเบื้องต้นผมก็ได้แจ้งไปกับทางอำเภอพบพระและองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาแล้วนะครับ